สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pad Rail กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ Pad Rail เรื่องโมเดลรถไฟอังกฤษก็มาอีกหนึ่งตอนอีกแล้วนะครับติดกันเลยเนาะก็เนื่องจากว่าแพทก็เพิ่งได้รับโมเดลรถไฟนะครับมาเพิ่มอีก1หัวนะหัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลที่แพทได้มาราคาค่อนข้างดีเลยนะทุกคนเพราะว่าได้มาช่วงที่เขาลดราคาของร้านนี้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นโมเดลตัวนี้เลยโมเดลปริศนามาซีลมาแต่ว่าคนดูคงบอกว่าปริศนาอะไรๆเห็นชื่อตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะครับก็เนาะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการโมเดลรถไฟก็เห็นกล่องก็อาจจะคุ้นๆตาแล้วว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันแต่ว่าก่อนไปดูข้างในก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Pad Rail ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูแกะกล่องโมเดลตัวนี้กันเลยว่าเป็นตัวไหนและราคามันดีแค่ไหนทุกคนและโมเดลที่แพทพูดถึงในวันนี้แพทก็ได้มาในราคา 124.96 ปอนด์นะครับลดจาก 149.96 ปอนด์ที่ลดราคาจากราคาเปิดตัว 179.95 ปอนด์นะครับและนี่ก็คือโมเดลรถจักรไอน้ำคลาส 812 รายการรถไฟ LMS หรือ London Midland and Scottish Railway ของยี่ห้อ Bashman นะครับที่ออกมา Exclusive สำหรับร้าน Rails of Sheffield เลยหรือเรียกว่า Rails Exclusive Edition นะครับซึ่งจะวางขายเฉพาะร้าน Rails of Sheffield เท่านั้นโมเดลนี้เป็นรถจักรไอน้ำสัญชาติสกอตที่หน้าตาดูเฉยๆปกติมากแต่ว่าถ้าใครเคยดูการ์ตูนรถไฟโทมัสนะครับหรือ Thomas and Friends ในเรื่องเนี่ยจะมีรถไฟแฝดสีดำชื่อโดนัลกับดักลาสหัวรถจักรสีดำๆหมายเลข9กับ10นะครับจริงๆหัวจักรในการ์ตูนนั้นก็คือต้นแบบมาจากรถไฟรุ่นนี้เลยนะครับด้านข้างกล่องจะมีรายละเอียดรหัสโมเดลรุ่นโมเดลนะครับต้องบอกว่ารถจักรไอน้ำคลาส 812 เนี่ยจริงๆตกทอดมาจาก Caledonian Railway ออกแบบโดยจอห์นแมคอินทอชทำให้บางทีก็ใส่คำว่า Macintosh เข้าไปด้วยเป็น Macintosh Class 812 ครับด้านหลังของกล่องมีประวัติโดยย่อเกี่ยวกับหัวจักรรุ่นนี้นะครับล็อตแรก17หัวผลิตในปี 1899 รวมถึงหัวที่เป็นลายต้นแบบของโมเดลนี้ด้วยนะครับโอเคเรามาเปิดดูข้างในกล่องกันบ้างดีกว่ารุ่นนี้ก็มาในกล่องแบบมาตรฐานสีแดงน้ำเงินของ Bashman นะครับตรงบลิสเตอร์พลาสติกข้างในก็มีเขียนเตือนไว้นะครับว่าหัวจักรกับคันบรรทุกเนี่ยเขาต่อสายไฟไว้ต้องยกออกจากกล่องพร้อมกันนะครับลักษณะก็เป็นกล่องบลิสเตอร์พลาสติกพร้อมปลอกพลาสติกใสแบบนี้นะครับในส่วนของโมเดลมาดูตรง drawbar นะครับของ Bashman เขาชอบทำแบบที่สามารถปรับระยะชิดกว้างได้นะครับแต่ข้อเสียคือมันเป็นแค่แท่งเหล็กธรรมดาเลยนะครับแล้วก็มีรูเกี่ยวขาพลาสติกเปล่าๆไม่มีตัวล็อกใดๆนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรายกย้ายโมเดลนะครับของ Bashman จะต้องระวังว่ามันหลุดออกจากขาพลาสติกไหมด้วยนะครับอาจจะเผลอทำให้สายไฟที่เชื่อมกับคันบรรทุกขาดได้นะครับนอกจากนี้นะครับในกล่องก็จะมีใบสมัครเข้า Collectors Club ของ Bashman นะครับใบนี้จะมาพร้อมกับใบ Warranty อย่างนี้เลยนะครับอีกใบหนึ่งที่ให้มานะครับก็จะเป็นใบ Owner's Information ก็คือใบคู่มือของโมเดลตัวนี้นั่นเองล่ะครับในนี้ก็จะระบุสเปคของโมเดลแล้วก็ requirements ที่ใช้ในการดูแลโมเดลนะครับซึ่งข้อดีของยี่ห้อ Bashman เนี่ยเขาจะใช้กระดาษมันอย่างดีปริ้นหมึกสีมาเลยนะครับบนหน้าแรกก็จะมีรายการชิ้นส่วนดีเทลที่สามารถติดเพิ่มได้นะครับก็ให้รายละเอียดมาชัดเจนนะครับ
บอกตำแหน่งแล้วก็ชื่อชิ้นส่วนดีเทลทั้งหมดเลยในหน้าถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของการบอกตำแหน่งการใส่ลูปหล่อลื่นนะครับแล้วก็มีวิธีการติดตั้ง DCC decoder ซึ่งดูเหมือนว่าโมเดลรุ่นนี้เนี่ยจะต้องติดตั้งในหัวรถจักรนะครับฉะนั้นมันก็จะมีบางชิ้นส่วนที่จะต้องแกะออกมาแล้วก็ขานสกรูเปิดตัวบอดี้รถออกมานะครับนอกจากนี้รุ่นนี้เขาก็มีไฟเตาเผาไฟบ็อกซ์มาให้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ขับแข่งกันมามากๆเลยในยุคหลังๆนี้นะครับและหน้าสุดท้ายก็จะเป็นพวกคำแนะนำอุปกรณ์ดีโคเดอร์กับกรณีที่ต้องหาอะไหล่จะต้องทำยังไงบ้างนะครับรวมถึงการรับประกันโมเดลด้วยครับในกล่องบลิสเตอร์พลาสติกนะครับนอกจากตัวโมเดลก็จะมีซองชิ้นส่วนดีเทลเสริมมาให้แบบนี้นะครับซึ่งตำแหน่งและวิธีติดตั้งก็ตามในคู่มือเมื่อกี้เลยเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดโมเดลกันแบบใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมโมเดลรถจักรไอน้ำคลาส812หรือ Macintosh Class 812ในยุคที่อยู่ภายใต้การรถไฟ LMS ก็จะใช้สีดำเรียบแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวหนังสือ LMS แบบนี้ครับซึ่งในยุค LMS หมายเลขประจำรถจักรของรุ่นนี้นะครับก็จะเลือกใช้เป็นรหัสแบบ5หลักนะครับสำหรับรถจักรไอน้ำรุ่นนี้ครับมาชมด้านหน้าของรถจักรกันนะครับรถจักรรุ่นนี้ก็จะมี Darts จับเปิดห้องควันนะครับแบบปกติมีแท่งเสียบตะเกียงไฟหน้ารถมีขอบพ่วงแบบ Tension Lock Coupling ติดด้านหน้ามาให้ซึ่ง Bashman มักจะใส่มาให้กับโมเดลเลยแบบนี้นะครับเป็นปกติด้านใต้ของหน้าห้องควันนะครับตรงนี้หรือหน้าบอยเลอร์จะเห็นฐานที่ดีไซน์โค้งงอนสวยงามตรงนี้นะครับข้างในจะเป็นลูกสูบคันชักนะครับซึ่งรถจักรไอน้ำรุ่นนี้ใช้ Inner Cylinder 2 สูบด้วยกันบริเวณฟุตเพลทโดยรอบนะครับก็จะมีรายละเอียดหมุด Rivets โดยรอบเลยนะครับด้านบนก็มีราวจับ Handrails โมเดลรุ่นนี้ Bashman ให้สปริงกันชนมาเป็นแบบ Sprung Buffers เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าปกติ Bashman ไม่ค่อยให้ฟังก์ชันนี้มานะครับกลับมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับบริเวณห้องควันก็ยังมีรายละเอียดของหมุด Rivets นะครับโดยรอบไล่มาจนถึงบังโครนล้อนะครับแล้วก็บริเวณฟุตเพลทด้านข้างโดยรอบเลยนะครับค่อนมาทางด้านหน้าของบังโครนแรกนะครับก็จะมีลายปริ้นเป็นเพลทของรถเพื่อระบุโรงงานและปีที่ผลิตของรถจักรนะครับเหมือนกับที่มีอยู่บนรถจักรไอน้ำของจริงเลยนะครับนอกจาก handrails แล้วนะครับก็จะมีชิ้นส่วนของท่อทั้งที่อยู่ใต้ฟุตเพลทและบนบอยเลอร์ของรถจักรเลยที่เป็นชิ้นส่วนแยกนะครับติดมาตรงบนตัวโมเดลเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่พลาสติกหล่อโมลติดมาเป็นชิ้นเดียวกับตัวบอดี้นะครับบนฝั่งคันบรรทุกหรือเทนเดอร์นะครับก็มีท่อคล้ายๆกันนะครับใต้ฟุตเพลทช่วงล่างของโมเดลนะครับบริเวณด้านบนของโมเดลนะครับมี Safety Valve ที่ทำสีทองเหลืองออกมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับด้านใต้บอยเลอร์นะครับก็จะเห็นอุปกรณ์เกียร์ต่างๆนะครับสีแดงซึ่งทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับกลับมาที่ด้านขวามือของตัวโมเดลกันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกับฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะครับแต่ว่าจะมีอุปกรณ์ที่เป็นปั๊มตรงนี้เพิ่มมานะครับในเวอร์ชันไลน์ LMS เนี่ยตัวปั๊มนี้ก็จะเป็นสีดำเรียบๆนะครับไม่ได้มีสีสันหรือลวดลายอะไรเป็นพิเศษนะครับบริเวณห้องขับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสีครีมแล้วก็พื้นดำนะครับรายละเอียดอุปกรณ์ในห้องขับ
ทำออกมาได้ดีทีเดียวครับแม้แต่ regulator lever ก้านสีเทาตรงนี้นะครับก็ทำออกมาโดดเด่นมีมิติชัดเจนนะครับฟังก์ชันไฟจากเตาเผาตรงนี้ถ้ามองตรงเข้าไปพอดีนะครับแอบเห็นหลอด LED ชัดไปนิดนึงหน้าต่างด้านหน้าห้องขับนะครับเป็นหน้าต่างกลมพร้อมกระจกมีราวจับข้างๆประตูห้องขับแล้วก็ด้านบนนิดนึงนะครับทำได้เล็กสมสัดส่วนมากๆเลยนะครับในส่วนของหลังคาห้องขับนะครับก็จะมีรายละเอียดหมุด reverse ด้วยเช่นกันรถจักรรุ่นนี้ไม่มีช่องเปิดหลังคาเหมือนรถจักรไอ้น้ำหลายๆรุ่นที่แพทเคยรีวิวไปนะครับบริเวณคันบรรทุกรุ่นนี้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับบริเวณระหว่างหัวรถจักรกับคันบรรทุกเนี่ยก็มีแผ่นโลหะปิดพื้นรอยต่อที่ปรับระดับได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับไม่ฝืดเกินไปนะครับบนสันของบอยเลอร์นะครับแอบเห็นรอยเชื่อมของโมลพลาสติกหล่อชิ้นโมเดลนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสันชัดเจนอะไรมากนะครับจะเป็นรอยเล็กๆอยู่นิดเดียวเองเท่านั้นด้านหลังคันบรรทุกนะครับก็ให้กันชนสปริงมาเป็นสปรังบัฟเฟอร์แบบนี้เหมือนกันแล้วก็มีแท่งเหล็กเสียบตะเกียงไฟทั่วๆไปนะครับมาชมในส่วนของวิธีการติดตั้ง DCC decoder ให้กับโมเดลรุ่นนี้กันบ้างดีกว่าครับซึ่งวิธีการติดตั้งก็ยึดตามในคู่มือเลยนะครับในขั้นแรกเราจะต้องถอด braking rods ซึ่งเป็นลักษณะของระบบท่อของระบบห้ามล้อที่อยู่ใต้หัวรถจักรออกก่อนนะครับโมเดลรุ่นนี้นะครับเขาออกแบบตัว braking rods ได้ค่อนข้างแน่นเลยนะครับแพทแนะนำว่าตอนจะแกะประกอบก็ให้ใช้แหนบนะครับช่วยถ่างก็จะปลอดภัยกับตัวโมเดลที่สุดเลยครับแล้วก็เราจะขันสกรูออกแค่2ตัวนะครับก็จะสามารถเปิดบอดี้ของโมเดลออกได้และอันนี้คือหน้าตาภายในตัวบอดี้ของโมเดลนะครับก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ด้านในโมเดลสิ่งแรกที่มองเห็นเราก็จะเห็นตัวแบงค์เพลทนะครับพร้อมกับมอเตอร์ที่เป็น cordless motor นะครับด้านหลังจะมีแผงบอร์ด LED นะครับซึ่งจะเป็นไฟที่กระพริบตรงเตาเผานั่นเองด้านหลังแผง PCB นี้นะครับก็จะมีสปีกเกอร์ดำๆอยู่ซึ่งในคู่มือเนี่ยเขาเคลมว่าถ้าใช้ Sound Decoder มาใส่นะครับตัวสปีกเกอร์นี้ก็จะทำงานได้เลยด้านบนนะครับที่เราเห็นเป็น blank plate นะครับตัวนี้จะเป็น blank plate แบบ18พินซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะ blank plate ออกและเอา decoder ใส่แทนเข้าไปนะครับ
ซึ่ง decoder ที่แพทจะใช้ในวันนี้เป็นของยี่ห้อ Hattons ครับซึ่ง Hattons เพิ่งปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับและนี่ก็เป็น decoder สุดท้ายที่แพทสั่งไว้จาก Hattons นะครับก่อนที่จะปิดกิจการนี่แหละครับ decoder ตัวนี้นะครับ Hattons ดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะครับขนาดเล็กถ้าเทียบกับ blank plate ของโมเดลนะครับตัว decoder นี้ก็ยังถือว่าเล็กกว่า blank plate เลยนะครับเรียกว่าพื้นที่ใส่โมเดลข้างในตัวบอดี้โมเดลนี้ยังเหลือๆแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ decoder ของ Hattons นะครับเขาจะพันเทปห่อมาให้พอดิบพอดีเรียบร้อยเลยนะครับในขณะที่หลายๆยี่ห้อในอังกฤษยังเป็น decoder เปลือยๆเลยก็มีนะครับอย่างที่แพทได้บอกไปนะครับโมเดลรุ่นนี้เหมือนจะใช้ Coreless Motor นะครับซึ่งแพทก็ยังไม่เคยมีโมเดลที่ใช้มอเตอร์แบบนี้มาก่อนเลยเหมือนกันแล้วก็มอเตอร์แบบนี้จะไม่มี Flywheel มาให้ด้วยนะครับทีนี้วิธีการติดตั้ง decoder นะครับเราก็งัด blank plate ออกนะครับแล้วก็ใส่ decoder เข้าไปแทนที่ได้เลยนะครับซึ่งเราจะต้องดูทิศทางซ้ายขวาของตัวพินดีๆนะครับว่าใส่ถูกด้านหรือเปล่านะครับพอใส่ decoder เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาโมเดลนี้ลงรางนะครับ programming track เพื่อเทสกันดูว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับปกติตอนเทสแพทก็จะยังไม่ประกอบบอดี้กลับนะครับต้องลองดูก่อนว่า decoder มีปัญหาไหมถ้าเดินหน้าถอยหลังและโปรแกรมได้ก็ค่อยประกอบกลับครับแล้วก็เราก็ลองวิ่งโมเดลบน programming track ดูนะครับว่าเรียบร้อยดีไหมถ้าโอเคแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยประกอบบอดี้โมเดลกับแล้วก็เอาไปลองวิ่งบน layout ใหญ่กันดูเลยครับมาดูในส่วนของการวิ่งของโมเดลนี้กันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปโมเดลตัวนี้มากับ Coreless Motor ก็เดี๋ยวลองค่อยๆออกตัวแบบช้าที่สุดดูก่อนนะครับว่าวิ่งออกมาได้ดีขนาดไหนครับอันนี้คือ Speed Control ที่ต่ำที่สุดนะครับถือว่าคลานออกตัวไวอยู่เหมือนกันนะแล้วก็อาจจะมีกระตุกเล็กๆอยู่เหมือนกันครับทีนี้เราลองถอยหลังบ้างนะครับก็ใช้ Speed Step ที่น้อยที่สุดเหมือนกันครับแอบมีหยุดไปเหมือนกันนะครับก็ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยไม่มี Flywheel มันก็เลยไม่มีแรงเฉื่อยส่งให้วิ่งได้ต่อเนื่องนะครับ
ลองวิ่งมาข้างหน้าอีกรอบนะครับก็แอบมีหยุดเช่นกันครับเดี๋ยวเราลองเริ่มจากสปีดเบาแล้วก็เพิ่มสปีดขึ้นอีกนิดนึงดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงเนาะลองแบบถอยดูก่อนนะครับแอบดูไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่นะครับในการเปลี่ยนสปีดโอเคครับเดี๋ยวเรารันอินโมเดลนี้สักครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาชมตอนวิ่งยาวๆกันอีกทีนะครับตอนนี้แพทลองวิ่งนะครับโดยใช้สปีดความเร็วปานกลางนะครับแบบยังไม่พ่วงกับตู้โดยสารใดๆนะครับก็ถือว่าในสปีดประมาณนี้วิ่งได้สมูทต่อเนื่องดีครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยจู่ๆโมเดลมันก็จะเร็วขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้ปรับสปีดที่คอนโทรลเลอร์ใดๆเลยนะครับเนี่ยมันจู่ๆมันก็จะเร็วขึ้นเฉยเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราลองลดสปีดที่คอนโทรลเลอร์ลงนะครับความเร็วมันก็จะลดหวบแบบปุบปับมากๆเลยนะครับแล้วพอลดสปีดที่คอนโทรลเลอร์ลงนะครับความเร็วมันก็จะลดลงแบบพวบภาพมากๆเลยนะครับแบบปุบปับเลยพอบทจะช้าก็ช้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองลากกับตู้โดยสารดูดีกว่านะครับตู้โดยสารที่แพทจะลากวันนี้นะครับเป็นตู้โดยสารรถท้องถิ่นของการรถไฟ LMS มาในสีแดงมารูนคาดทองนะครับลักษณะเป็นห้องคอมพาร์ตเมนต์นะเดี๋ยวเราจะต้องสับรางไปที่ราง2นะครับตอนนี้ตู้โดยสารจอดอยู่ที่ราง2เดี๋ยวเราจะค่อยๆถอยโมเดลรถจักรสับไปที่ราง2แล้วก็พ่วงกับชุดตู้โดยสารนะครับ
ตู้โดยสารที่ลากจูงในวันนี้นะครับแพทเลือกเป็นชุดตู้โดยสารรถท้องถิ่นของการรถไฟ LMS นะครับมาในสีแดงมารูนคาดทองลักษณะจะเป็นห้องคอมพาร์ตเมนต์แบบเป็นห้องแต่ละห้องแบบนี้นะครับไม่มีทางเดินเชื่อมระหว่างห้องแล้วก็ไม่มีทางเดินระหว่างตู้หรือแกงเวย์นะครับทั้งหมดในชุดรถนี้จะมี4ตู้นะครับมีทั้งห้องที่เป็นชั้น3แล้วก็ห้องที่เป็นชั้น1นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับตัวไฟ LED ที่เตาเผานะมันไม่กระพริบเองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวน่าจะต้องเซตค่า CV หรืออะไรสักอย่างหรือว่าอาจจะต้องใช้ Sound Decoder เท่านั้นนะแพทไม่แน่ใจเดี๋ยวจะต้องลองเช็คกับใบคู่มือแล้วก็ลองเซตดูอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปชมการวิ่งกันก่อนละกันนะครับสำหรับหัวรถจักร Macintosh Card 812 พร้อมตู้โดยสารนะครับลาย LMS 4 ตู้เนาะนี่นะครับเอาอีกแล้วนะครับอันนี้แพทไม่ได้ปรับสปีดมันขึ้นเลยนะครับใช้สปีดคอนโทรลเลอร์เท่าเดิมแต่ว่ามันกลับมาวิ่งเร็วอีกแล้วนะครับคือถ้าสปีดมันไม่คงที่แบบนี้การเล่นก็กะจังหวะแล้วก็ความเร็วของโมเดลยากเหมือนกันนะครับจากที่จะให้วิ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นดูจะกลายเป็นรถด่วนไปเลย ทีนี้แพทลองปรับสปีดให้มันช้าลงอีกนะครับก็พอช้าก็ช้าสมูทนะครับแต่ว่าวิ่งช้าๆก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับ
ก็เท่าที่ลองวิ่งมานะครับคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียสำคัญของโมเดลรุ่นนี้เลยนะครับเรื่องของความเร็วที่มันไม่ค่อยคงที่นะครับก็ถ้าใครสนใจโมเดลรุ่นนี้ก็ต้องลองพิจารณาข้อเสียตรงนี้ดูนะครับว่ารับได้หรือเปล่าด้วยนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือการเปิดกล่องโมเดล Rails Exclusive โมเดล Macintosh Class 812 ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Pad Rail ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ